การกับสิ่งนั้นอัลลอฮฺตะอาลาไม่ทรงอ่อนแออัลลอฮฺตะอาลาทรงร่ำรวยอัลลอฮฺตะอาลาไม่มีความต้องการกับมักลุกทำไมพระองค์ถึงจะไปโกหกกับมนุษย์กับมักลุกด้วยกับการที่เขานั้นโกหกกับการที่เขาไม่พอกับสิ่งที่ได้มาเพราะว่าโกหกแล้วก็ได้มากขึ้นด้วยกับการไม่รู้จักพออัลลอฮฺตะอาลาจะโกหกทำไมด้วยกับการที่พระองค์นั้นร่ำรวยพระองค์สามารถที่จะเนรมิตอะไรก็ได้ตามที่พระองค์แต่หากว่าพระองค์ไม่สาบานพระองค์ก็ไม่โกหกอีกเช่นเดียวกันกลัวว่ามนุษย์จะไม่เชื่อพระองค์ได้กล่าววัลอัสอิลลัลอินซานลฟีกุสแท้จริงมนุษย์บรรดามนุษย์ทั้งหมดด้วยกับคำดำรัสของอัลลอฮฺตะอาลานั้นคือสิ่งที่เป็นสัจธรรมพระองค์สาบานเป้าหมายเพื่อจะนั้นมีความเชื่ออินนัลอินซาแท้จริงบรรดามนุษย์แท้จริงบรรดามนุษย์ทั้งหมดอยู่ในภาวะผู้ที่ขาดทุนเราทุกคนมีความเชื่ออินชาอัลลอฮ์มุดอีกเป็นการนะที่อย่างเป็นการนี้yang kita faham ni matur agak ni emang tengok fikir ya tak punya untuk gapak nak fikir short Allah dia kelawว่าถึงแม้ว่าพระองค์จะสาบานยังไงก็ตามแต่มนุษย์ก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีเรานั้นผู้มุมินผู้ที่ศรัทธาแล้วเชื่อแต่ก็ไม่ตามพระองค์ก็เหมือนกันกับผู้ที่ไม่ศรัทธาต้องเสียงเดียวก่อนเรานั้นเชื่อซะดะกัลลอฮุลอะซีมมาแล้วbunyi kau niช็อตนะช็อตอินชาอัลลอฮ์ช็อตเราไม่ชัดเจนบอกว่าเชื่อกับพระองค์ที่เชื่อก็คือบรรดานบีและก็ซอฮาบะห์ไม่ใช่ว่าเฉพาะคำพูดแต่การกระทำก็เช่นเดียวกันเรื่องความรู้สึกปวดร้าวนั้นรู้สึกว่าสิ่งนั้นก็คือเป็นสิ่งที่จริงไม่ทันนักเบรอตูลาถึง 2-3 วันเปลี่ยนไม่เลยซึ่งเลยเขามีความปวดร้าวกับการที่เขาไม่ทันนักเบรอตูลาแต่เรานั้นพอไม่ทันนักเบรอตูลาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเรารู้สึกว่าธรรมดาจะบอกว่าเรานั้นไม่จริงเท่าไหร่ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวมาเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมเปลี่ยนใหม่เรานั้นไม่ทันตักบีรตุลาเรารู้สึกว่าขาดทุนแบบธรรมดาไม่ใช่ว่าเหมือนกับว่าเงินหายไป100,000พอเงินหายไปสัก100,000เราจะมีความรู้สึกว่ารู้สึกปวดร้าวสีหน้านี่บ่งบอกถึงความผิดหวังไม่ทันนักเบรอตูลารู้สึกว่าหัวเราะคิกเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นก็คืออีหม่านของเราเสียยากินของเรากับอาคิเราะห์กับคำมั่นสัญญาจากอัลเลาะห์ไม่จริงให้เราพยายามให้ชัดเจนอินชาอัลลอฮ์การยากินของเราให้ชัดเจนพี่น้องที่มีเกียรติใกล้จะกิยามะฮ์แล้วยังไม่จริงอีก
จะไม่นานแล้วกิยามัตจะตะกุมุสซาอะห์จะยังไม่เกิดขึ้นจนในวันกิยามัตจนกว่าไบตุลลาห์จะไม่มีผู้ที่ตะวาฟไปทำฮัจญ์จะยังไม่เกิดวันกิยามัตจนกระทั่งว่าไบตุลลาห์นั้นจะไม่มีผู้ไปทำฮัจญ์ในวันนี้ปีที่ผ่านมาก็เกิดขึ้นแล้วทำไมล่ะพี่น้องที่มีเกียรติก็คืออาลามัตสัญญาณของวันกิยามัตสัญญาณของวันกิยามัตก็คือการปรากฏตัวของดัจญาลเมื่อดัจญาลปรากฏตัวขึ้นมานั่นก็คือสัญญาณของวันกิยามัตใกล้เข้ามาแล้วเมื่อการมาของดัจญาลก็จะมายังก็จะปรากฏตัวนบีอีสาอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อัลลอฮฺได้ดำรัสว่าแท้จริงแล้วนบีอีสาเราไม่รู้จักนบีอีสาอัลลอฮฺได้กล่าวในอัลกุรอานในหะดีษที่อ่อนแออัลลอฮฺได้ดำรัสในอัลกุรอานแท้จริงแล้วนบีอีสาเมื่อการปรากฏตัวของนบีอีสาก็คือสัญญาณของวันกิยามัตใกล้เข้ามาแล้วซึ่งวันกิยามัตพอวันกิยามัตเกิดขึ้นอะไรล่ะที่เกิดขึ้นคนทั้งหมดก็เริ่มจะทำอามาลคนนี้ไม่ละหมาดก็มีความคิดจะละหมาดคนที่ไม่ไปมัสยิดก็อยากจะไปมัสยิดแต่เราเพราะว่าใกล้ถึงกิยามัตก็ยังอยู่เหมือนเดิมเช่นเดียวกันไม่ต้องให้เกิดพอแล้วใกล้อยู่ในกิยามัตก็ขยันในการทำอามาลตาบัดสำนึกผิดกับความผิดต่างๆนั่นก็คือสัญญาณของวันกิยามัตก็คือดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกอัลลอฮฺได้กล่าวในกุรอานดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกนั่นก็คือสัญญาณของวันกิยามัตการปรากฏตัวของดัจญาลแล้วก็การปรากฏตัวของดัจญาลไม่ได้ยินประตูรอด้วยนบีได้บอกว่าที่ปรากฏขึ้นก็คือการที่เขาไม่ได้ทำฮัจญ์สัญญาณของวันกิยามัตก็คือญิบรีลได้มาถามกับมุฮัมมัดว่าญิบรีลได้ถามนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าจงบอกว่าวันกิยามัตจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นบีได้ตอบว่านบีได้ตอบว่าฉันไม่สามารถจะตอบไม่สามารถจะรู้มากไปกว่าผู้ที่ถามก็คือญิบรีลอะลัยฮิสสลามแต่ซอฮาบะห์นี่เกิดความคลางแคลงใจว่าคนที่ถามนบีนั้นคือใครถามเกี่ยวกับเรื่องอีมานถามเรื่องอามาลถามเกี่ยวกับเรื่องอิสลามถามเกี่ยวกับเรื่องอิหซานสุดท้ายญิบรีลถามนบีว่าสัญญาณของวันกิยามัตจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่วันกิยามัตจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นบีได้ตอบว่านบีได้ตอบกับญิบรีลว่าฉันนั่นคือผู้ที่ถูกถามฉันก็ไม่ได้มีความรู้มากไปกว่าผู้ที่ถามเช่นเดียวกันญิบรีลได้ถามต่อไปอีกแต่ไม่สามารถตอบว่าวันกิยามัตจะเกิดขึ้นไหมจงบอกถึงสัญญาณของวันกิยามัตให้ฉันได้รู้นบีได้ตอบว่า
นบีได้ตอบว่าสัญญาณของวันกิยามะฮ์ก็คือการที่บ่าวคนหนึ่งนั้นบ่าวคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงก็คือถ้าจะเกิดนายถ้าจะเกิดนายนั่นสัญญาณของวันกิยามะฮ์ก็คือถ้าจะเกิดนายปกติแล้วทาสเกิดมาก็เป็นทาสแต่สัญญาณของวันกิยามะฮ์ก็คือทาสถ้าจะเกิดนายก็คือพอเกิดขึ้นมาแล้วถ้าจะเกิดซึ่งมารนายก็คือนายก็เป็นนายของก็คือลูกก็คือเป็นนายส่วนแม่ก็เป็นทาสวันนี้ทาสไม่มีแล้วเป้าหมายในการที่ทาสจะเกิดนายบ่าวก็คือบ่าวก็คือทาสแม่ก็เปรียบเสมือนทาสวันนี้ก็มีแล้ว แม่เปรียบเสมือนทาสต้องเลี้ยงลูกอีกต้องเลี้ยงหลานอีกต้องหุงข้าวอีกต้องล้างจานอีกแต่ว่าลูกนั้นไปทำงานรับใช้งานกินเงินเดือนไปเช้าเย็นกลับพอกลับมาวันนี้เห็นว่าหุงข้าวไม่เรียบร้อยล้างจานไม่ทำซักผ้าก็บ่นกับแม่เช่นเดียวกันว่าทำไมทำงานไม่เสร็จแม่เขาก็มีอายุมากแล้วเปรียบเสมือนว่าเป็นทาสก็ต้องห่อหมกไปเพราะอะไรล่ะส่งไปเรียนสูงแล้วก็เป็นคนใหญ่คนโตมีเงินเดือนมากมายอาจจะไปจ้างคนอื่นก็ยากอีกจ้างแม่ของเขาเลี้ยงลูกพอกลับมาก็ด่าทอต่างๆนานาจริงๆแล้วก็คือลูกต้องคิดมั่นให้กับแม่แต่วันนี้ก็คือแม่เป็นสมมติเป็นนายทาสเป็นทาสของนายเงินเดือนก็ไม่ได้ให้มาชาอัลลอฮ์นั่นก็คือสัญญาณของวันกิยามะฮ์แม่เดินตะคอกกับลูกลูกตะคอกแม่นั่นก็คือสัญญาณของวันกิยามะฮ์นบีได้กล่าวว่าก่อนจะวันกิยามะฮ์นั้นก็คือนายจะถ้าจะเกิดนายเกิดลูกออกมาที่เป็นนายส่วนแม่ก็เป็นทาสนั่นก็คือสัญญาณของวันกิยามะฮ์อย่างแรกเป้าหมายเพื่อให้เรานั้นเพิ่มอามาในตัวของเราเพราะว่าใกล้กับวันกิยามะฮ์แล้วให้เราทุกคนเพิ่มอามาทุกคนอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ได้กล่าวว่าแท้จริงมนุษย์ก็คือผู้ที่ขาดทุนผู้ที่ไม่ขาดทุนอิลลัลลดีนอามานูวะอามิลุสซอลิฮัตนอกจากผู้ที่เขานั้นศรัทธาเชื่อมั่นกับอัลลอฮ์ตะอาลาและก็ได้กับอามานที่เที่ยงธรรมก็คืออามานที่ซอลิฮ์ถ้าหากว่านอกเหนือจากนั้นก็คือผู้ที่ขาดทุนแท้จริงมนุษย์ทั้งหมดอยู่ในบรรดาผู้ที่ขาดทุนเว้นแต่ผู้ที่อีมานและก็อามานที่ซอลิฮ์แต่ถ้าหากวันนี้อามานของเรายังเหมือนเดิมไม่ใช่เป้าหมายไม่มีเป้าหมายนั่นก็คือสัญญาณของวันกิยามะฮ์ที่ใหญ่ๆแล้วก็นบีได้บอกว่าสัญญาณของวันกิยามะฮ์อีกเช่นเดียวกันสัญญาณของวันกิยามะฮ์อะลามัตกิยามะฮ์ที่สองก็คือคนจนคนเดินดินรองเท้าจะสวมก็ไม่มีก็คือคนอาหรับแต่ก่อนเดิมรองเท้าก็ไม่มีจะสวมเดินบนริมทะเลทรายรองเท้าก็ไม่มีจะสวมก็คืออาหรับเยเมนรับจ้างขนของรับจ้างแบกหามก็คือคนอาหรับเยเมนที่รับจ้างแบกหามนั่งมาก่อนนั่งเรือสำเภาไปแล้วก็จะได้ไปถึง20-30 วันคนสมัยก่อนมีทั้งปลาเค็มทั้งผักคนเมื่อก่อนนั่งเรือสำเภาพาไปทุกอย่างต้องใช้เวลานานในการเดินทางเต็มลังปลาเสบียงไป15 วันกว่าจะถึงมักกะฮ์
คนคนอาหรับเยเมนตัวเล็กนะแบกหามนะลังที่เขาแบกกัน4-5 คนอาหรับเยเมนแบกคนเดียว นั่นก็คือความนั้นความขัดสนนะความขัดสนนะความยากจนแต่100 ปีผ่านไปนั่นก็คือคนอาหรับเป็นคนที่ยากจนอาหรับเยเมนที่รับจ้างแบกหามสัญญาณของอาลามัตกิยามัตนบีได้บอกว่าคนอาหรับที่ว่ายากจนน่ะที่เดินเท้าไม่สวมรองเท้าแม้กระทั่งเสื้อที่อาภรณ์ที่จะสวมใส่ก็ไม่มีบางทีบางคนก็พาดแค่ผ้าที่บนบ่ายากจนแม้กระทั่งอาจจะไม่มีเสื้อไม่มีเงินซื้อเสื้อรับจ้างเลี้ยงแพะแพะตัวเองไม่มีรับจ้างเลี้ยงของเขาจับจ้างแค่10 บาทต่อวันตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น10 บาทต่อวันเป็นร้อยตัวของนายจ้างของเขาเองไม่มีนั่นก็คือความยากจนคนอาหรับที่ว่ายากจนตะกี้นั้นรับจ้างเลี้ยงแพะแข่งขันกันสร้างตึกสูงๆเป็น10 ชั้นด้วยกับการที่เราให้ความร่ำรวยเกิดขึ้นสร้างบ้านเป็น10 ชั้นร่ำรวยแต่เราให้ความร่ำรวยเกิดขึ้นนั่นก็คืออาลามัตของวันกิยามะห์คนยากจนแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันสร้างตึกสูงยากจนขนาดว่าทำนาแค่แปลงเดียวไม่พอจะทานไม่พอจะกินประทังอาหารได้มาเพียงน้อยนิดประทังชีวิตไม่พออยู่ด้วยกับความยากลำบากลูกของเขาพอน้ำลดก็วิทน้ำหาปลาจะประทังชีวิตนั่นก็คือความยากจนความแค้นในแต่ละวันแต่วันนี้ล่ะอัลเลาะห์ให้ความร่ำรวยเป็นนายจ้างคนยากจนที่ว่าตะกี้นั้นแข่งขันกันสร้างตึกสูงเป็นเท่าแก่เขาพูดถึงเท่าแก่ต้มยำมาเลเซียบ้านหลังใหญ่โตเปรียบเสมือนนายจ้างคนที่เป็นนายจ้างบ้านหลังใหญ่โตสร้างบ้านหลังใหญ่โตแต่ไม่มีคนอยู่คนยากจนไม่ได้เรียนหนังสือแต่ต้องให้ความร่ำรวยมีรถเป็น10 คันทุกคนญาติพี่น้องร่ำรวยทั้งหมดคนนี้ยากจนตะกี้ทั้งหมดก็คือร่ำรวยวันนี้ร่ำรวยแต่ต้องให้ความร่ำรวยนั่นก็คืออาลามัตของวันกิยามะห์เช่นเดียวกันในท้องนาก็คือสร้างบ้านหลังใหญ่โตนั่นก็คืออาลามัตของวันกิยามะห์ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องที่มีเกียรติแล้วก็ปีนี้เช่นเดียวกันไม่ได้ทำให้อีกเช่นเดียวกันนั่นก็คืออาลามัตของวันกิยามะห์ต่อไปดัจญาลก็จะปรากฏตัวขึ้นมาโควิดมาแล้วดัจญาลก็จะมาเช่นเดียวกันโควิดมาแล้วดูใครจะไม่ทิ้งละหมาดวันนี้แม้กระทั่งวันละหมาดจุมอะห์ก็ไม่ละหมาดพอดัจญาลมาไม่ใช่แค่ว่าทิ้งละหมาดแต่ทิ้งอีหม่านก็คืออีหม่านกับดัจญาลอ้างว่าตัวเองเป็นพระเจ้าแล้วก็โควิดพี่น้องที่มีเกียรติโควิดเราไม่ไปมัสยิดเราก็ได้กินเราได้กินอยู่ยังมีกินอยู่แต่ถ้าดัจญาลมาแม้กระทั่งว่าการกินก็ไม่มีตามดัจญาลอย่างเดียวที่ได้กินพี่น้องที่มีเกียรติอะไรจะเกิดขึ้นหิวไม่เป็นไรเราไม่ตามดัจญาลใครมั่งจะทำอย่างนั้นจะว่าอย่างนั้นแค่ว่าโควิดมาพี่น้องที่มีเกียรติแค่เงินโควิดเราก็รับแล้วดัจญาลยังไม่มาพี่น้องที่มีเกียรติโควิดว่าไปละหมาดวันศุกร์ไม่ได้ไปละหมาดวันศุกร์ไม่ได้เดี๋ยวจะตายแต่ยังไม่ตายอีกพอดัจญาลมาถ้าไม่ตามดัจญาลคือไม่มีกินหิวพี่น้องที่มีเกียรติ
คนที่ว่าเป็นสมุนของดัจญาลเป็นบริวารของดัจญาลคนที่ตามดัจญาลเชื่อดัจญาลก็คืออยู่รายล้อมกับชุมชนของเราตัสกีนไปสู่ดัจญาลไปยังบ้านต่อบ้านเคาะประตูกินข้าวหรือยังสมุนของดัจญาลเราไม่มีข้าวไม่มีคนขายอยู่ที่ดัจญาลคนเดียวสมุนดัจญาลพาข้าวมาหน้าบ้านของเราเคาะประตูถามกินข้าวหรือยังเอาข้าวไหมไม่เอาทำไมล่ะพี่น้องข้าวหิวหิวต้องยอมรับว่านี่พระเจ้าถ้าหากว่าไม่รักกับดัจญาลไม่ให้กินถ้าหากว่าไม่ยอมรับว่าดัจญาลพระเจ้าคือไม่ได้กินพี่น้องมีเกียรติอัลมาซีฮ์ชื่อของดัจญาลอัลมาซีฮุดดัจญาลดัจญาลคือชื่อที่นบีเรียกชื่อของดัจญาลก็คือโกหกจอมหลอกลวงจอมลวงโลกนั่นคือดัจญาลอ้างตัวเองทีแรกอ้างว่าเป็นนบีแล้วก็อ้างว่าเป็นพระเจ้าแล้วก็ความเกรงขามของดัจญาลนั้นคนที่ไม่ตามดัจญาลหิวคนที่ตามดัจญาลอิ่มทั้งการกินทั้งการดื่มแล้วก็คนที่ตามก็คือสมบูรณ์ด้วยกับฝนตกด้วยกับการอันตรายนั้นอนุมัติให้กับดัจญาลนั่นก็คือการทดสอบที่ยิ่งใหญ่คนที่ไม่ตามก็คือหิวไม่เป็นไรหิวอยู่ไม่ได้ต้องยอมรับว่าเป็นดัจญาลก็คือให้กินพี่น้องที่ไม่เกี่ยวนั่นก็คืออาลามัตของวันเกียรติการทดสอบที่ยิ่งใหญ่นบีได้สอนว่าได้บอกว่าก่อนที่เราจะให้สลามในละหมาดเพื่อที่จะให้ผลจากฟิตนะห์ก็คือความเสียหายจากดัจญาลอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินกับลวะอูซุบิกะมินฟิตนะติลดัจญาลวะอูซุบิกะมินฟัตินนะฮยาtaklah kerjaan boy-boy ก่อนจะขึ้นรับบานาในละหมาดให้ผลจากฟิตนะห์ดัจญาลถ้าหากว่าดัจญาลมาเราก็อดทนได้เราไม่ตามดัจญาลเรายอมหิวเรายอมลำบากไม่มีกินไม่มีดื่มต้องหิวอยู่กับซิกร์พี่น้องที่มีเกียรติซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์แต่ไม่ตายไม่กินอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ให้ตายแต่ว่าหิวคนที่ไม่อดทนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวันแรกที่การปรากฏตัวของดัจญาลเท่ากับความนานเท่ากับ1 ปี70,000 อุลามะก็คือตามดัจญาลคนอาวามอย่างเราไม่ต้องพูดถึง70,000 อุลามะที่ใหญ่ตามดัจญาลวันแรกเท่ากับ1 ปี70,000 อุลามะตามดัจญาลได้กับการทดสอบความหิวพี่น้องทุกท่านเพราะว่าตามดัจญาลก็เป็นกาเฟรอัลลอฮฺตะอาลาได้เขียนที่หน้าผากของดัจญาลก็คือกาฟารอกาเฟรใครที่ตามดัจญาลก็เป็นกาเฟรก็คืออามัดทั้งหมดก็คือบาตาอัลลอฮฺตะอาลาไม่รับเสียตกจากศาสนาคนที่เห็นว่าเห็นเป็นน้ำก็คือไฟที่เห็นด้วยกับตาเป็นน้ำก็คือไฟนรกญะฮันนัมน้ำที่ดัจญาลให้ก็คือนั้นคือไฟนรกที่เห็นด้วยกับตาก็คือไฟนั้นหิวไม่มีจะกินเปรียบเสมือนอาซาบนั่นก็คือน้ำอย่ากลัวอย่าหวาดหวั่นกับสิ่งนั้นอย่ากลัวเนี่ยกับความยากลำบากในกับการปรากฏตัวของดัจญาลนั่นก็คือเรามัดความเมตตาจากอัลลอฮฺตะอาลาให้เราทุกคนเรียนอินชาอัลลอฮ์เพื่อจะให้มาซึ่งการที่เรานั้นสามารถยับยั้งจากดัจญาลต้องมากในการพยายามด้วยกับงานนะวะด้วยกับการที่เรานั้น
นะทิ้งงานเพื่ออัลลอฮ์เหนื่อยเพื่ออัลลอฮ์หิวเพื่ออัลลอฮ์อะไรล่ะเพื่ออัลลอฮ์วะซอถือศีลอดนะจันทร์พฤหัสนะเพื่ออัลลอฮ์นะฝึกนะเพื่ออัลลอฮ์นะถือศีลอดนะเพราะว่าดัจญาลมาเรายอมหิวเพื่ออัลลอฮ์อีหม่านของเราจะเพิ่มขึ้นคนที่ไม่เคยลำบากเพื่ออัลลอฮ์อีหม่านก็คืออยู่ในภาวะที่บะฮยอก็คือความน่าสะพรึงกลัวคนหนึ่งจะไม่สมบูรณ์อีหม่านการศรัทธาจนกว่าเขาจะพบกับบททดสอบเขาบอกว่าเขานั้นอีหม่านจะไม่สมบูรณ์อีหม่านจนกระทั่งว่าแต่ละจะทดสอบบ่าวคนหนึ่งด้วยกับการทดสอบกับบ่าวคนหนึ่งซอฮาบะห์เจอกับบททดสอบด้วยกับการที่เขาเป็นผู้ที่อีหม่านยุคของนบีนั้นด้วยกับการความหิวถึง2 ปีพี่น้องที่มีเกียรติคนนี้ตามมุฮัมมัดคนกาเฟรเขารวมตัวบอยคอตกันอย่าขายอย่าซื้ออย่าแต่งงานอย่าให้ความช่วยเหลือแม้แต่นิดเดียวแม้แต่น้ำอีกเดียวกับพวกที่ตามมุฮัมมัด2 ปีพี่น้องที่มีเกียรติก็คือการบอยคอตเป้าหมายเพื่อที่จะให้ผู้ที่ตามนบีนั้นเปลี่ยนไปตามเขาแต่ด้วยกับการที่อัลเลาะห์ตะอาลารักษาอีหม่านพี่น้องที่มีเกียรติด้วยกับความหิวแม้กระทั่งว่าทานใบไม้ไม่มีจะกิน2 ปีด้วยกันพี่น้องที่มีเกียรติเขาไม่ให้อาหารการกินด้วยกับเขาทนกับความหิวกินประทังชีวิตแค่เพียงใบไม้ไม่มีแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่จะสวมใส่พวกกาเฟรมักกะห์2 ปีด้วยกันพี่น้องที่มีเกียรติซอฮาบะห์ผ่านบททดสอบไม่เกิดผลสะท้อนด้วยกับการทดสอบจากอัลเลาะห์ตะอาลาและก็ความช่วยเหลือนัสเราะห์จากอัลเลาะห์อัลเลาะห์ให้ปลวกจอมปลวกอัลเลาะห์ให้ปลวกนั้นมากัดกินไปสนธิสัญญาฮุดัยบียะห์พี่น้องที่เกียรติให้ปลวกมากินทั้งหมดเลยใบสนธิสัญญาที่ไม่กินก็คือด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ไปดูในกะบะห์ก็คือปลวกนั้นกินทั้งหมดสนธิสัญญายกเว้นพระนามของอัลลอฮ์ก็คือการยกเลิกสนธิสัญญาฮุดัยบียะห์ก็คือสามารถทำการซื้อขายกับครอบครัวกับซอฮาบะห์ได้พี่น้องที่เกียรตินั่นก็คือบททดสอบด้วยกับการทดสอบอีหม่านการทดสอบที่ยิ่งใหญ่ด้วยกับการทดสอบที่ยิ่งใหญ่คือการทดสอบอัลเลาะห์ทดสอบบ่าวคนหนึ่งด้วยกับการที่เขาสบายให้ความสะดวกซะดีนะอุมัตกลัวบททดสอบก็คือการทดสอบด้วยกับความร่ำรวยด้วยกับความสบายด้วยกับความสะดวกเพราะว่าเขาสบายเขาร่ำรวยคนก่อนหน้าไปละหมาดมัสยิดก่อนหน้ามีศาสนาแต่พออัลเลาะห์ให้ความร่ำรวยไม่มีแล้วศาสนานะอูซุบิลลาฮิมินซัลิกนั่นก็คือการทดสอบด้วยกับความสบายฟิตนะห์ด้วยกับความสบายทดสอบด้วยกับความลำบากเช่นเดียวกันวันนี้ทดสอบกับความลำบากไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่ทดสอบกับความร่ำรวยนั่นก็คือสิ่งที่น่ากลัวอัลเลาะห์ทดสอบกับความลำบากด้วยการรักษาอีหม่านอามานอัลเลาะห์ให้ความลำบากในการหาประทานปัจจัยชีพไม่น่ากลัวเท่าไหร่พี่น้องมีเกียรติไม่น่ากลัวเท่าไหร่อัลเลาะห์ทดสอบกับความลำบากแต่พออัลเลาะห์ทดสอบกับความร่ำรวยพี่น้องที่เกียรติกับความสบายกับความสะดวกกับการมีเงินเดือนมากมายห่างไกลกับศาสนาจนกระทั่งว่าศาสนาออกจากตัวของเขาอัลเลาะห์ทดสอบชาวอาหรับด้วยกับความร่ำรวยมีเงินเป็นล้านบ้านหลังใหญ่โตมีรายได้มากมายลูกหลานของเขาทั้งหมดก็คือเสียกับศาสนาก่อนหน้ายังละหมาดที่มัสยิดฮารอมแต่พอเป็นลูกก็คือส่งไปเรียนที่อเมริกาเพราะเขามีเงินมากมายเพื่อที่จะทันกับกระแสยุคโลกาภิวัตน์ส่งไปเรียนไกลๆนี่ที่เจริญที่อเมริกา
ส่งลูกไปเรียนที่อเมริกาทั้งชายทั้งหญิงนะไปอาหรับก็คือไปเรียนที่อเมริกาไปอยู่ที่อเมริกาพี่น้องสังเกตแล้วก็จุมอัตไทยแลนด์ไปที่อเมริกากลับมากุซารีว่าคนที่พบอยู่ที่อเมริกาคือเป็นชาวอาหรับนะเป็นลูกหลานของอาหรับนะจุมอัตไทยแลนด์นะกับกุซารีนะลูกหลานไปที่อาหรับนะไม่กลับมาที่อาหรับก็คืออารยธรรมของตะวันตกนะอยู่แบบตะวันตกนะพูดอาหรับก็ไม่เป็นแล้วเขาบอกว่าตัวเขาอิสลามพวกของเขาอิสลามแต่ว่าจะกล่าวกะลิมะห์ก็ยังไม่ได้พี่น้องที่เกียรติอย่าว่าแต่จะละหมาดเลยอัลลอฮ์ทดสอบกับความร่ำรวยจนกระทั่งว่าลูกหลานของเขาไม่มีศาสนาเป้าหมายจะใช้ดุนยาจะเริ่มเกิดขึ้นในตัวของเขาทันกับโลกดุนยานั่นก็คือการทดสอบมนุษย์นั้นเมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาทดสอบอัลเลาะห์ตะอาลาให้ความมีเกียรติความร่ำรวยเกิดขึ้นเขาบอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาให้ความมีเกียรติให้ความร่ำรวยนั้นจริงๆแล้วเด็กกับการที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ความร่ำรวยดุนยาก็ร่ำรวยเท่าไหร่ก็ตามไม่ใช่สิ่งที่เป็นสัจธรรมถึงแม้ว่าจะมีมากมายเท่าไหร่ก็ตามไม่ใช่สิ่งที่จริงแต่ไม่ใช่ให้ความสบายอัลเลาะห์ทดสอบด้วยกับความร่ำรวยไม่ต้องเกียรติดุนยาอัลเลาะห์ส่งมาเพื่อทดสอบไม่ใช่ส่งมาเพื่อความสำเร็จเพื่อความสบายไม่ใช่พี่น้องที่เกียรติอัลลอฮ์ได้ให้การเป็นการตายในโลกดุนยาดุนยาคือบททดสอบการเป็นการตายคือบททดสอบทดสอบเป้าหมายมันจะดูอามันของบ่าวคนหนึ่งด้วยกับความยากจนทดสอบกับความลำบากไม่มีจะกินไม่มีงานทำพองานทำไม่มีจะกินจนกระทั่งว่าละหมาดก็ไม่ทิ้งและทิ้งการละหมาดหาแต่เรื่องเงินอย่างเดียวไม่พ้นจากบททดสอบพี่น้องที่มีเกียรติแต่พอตลาดทดสอบกับความลำบากหากินหาเช้ากินค่ำจนกระทั่งว่าศาสนาออกจากตัวของเขาเพราะว่าให้ได้เงินแล้วให้ได้มาสิ่งใดได้ไม่ว่าจะเป็นเงินฮารอมฮาลัมไม่เกี่ยวแล้วไม่ฟังแล้วงานนี้ไม่ดีไม่ต้องมาบอกเราไม่มีจะกินจะจ่ายค่าผ่อนรถค่าชาวบ้านโอ้ถ้าหากไม่นั่งอย่างนั้นไม่มีงานทำแล้วไม่มีรายได้ว่าผู้ไปเตือนอีกพี่น้องที่มีเกียรติอัลลอฮ์ส่งมาดุนยาเป้าหมายเพื่อทดสอบกับความลำบากกับความยากจนนั่นก็คือการทดสอบจากอัลลอฮ์มุมีนก็คือผู้ศรัทธาไม่ได้เกิดผลสันทานกับบททดสอบจากอัลลอฮ์เขายอมรับกับการทดสอบแต่เขาไม่ละทิ้งศาสนานั่นก็คือคนที่ผ่านการทดสอบให้เรานั้นชัดเจนในการพยายามว่าอินชาอัลลอฮ์เป้าหมายเพื่อให้อิมานเข้มแข็งในตัวของเราให้สะอาดแวดล้อมศาสนาเกิดขึ้นอัลลอฮ์ทดสอบกับความร่ำรวยมีรายได้มากมายเหมือนกับอัลลอฮ์ทดสอบชาวอาหรับให้ความร่ำรวยไม่ใช่ทั้งหมดพี่น้องที่มีเกียรติบ้างก็ให้ร่ำรวยจนกระทั่งว่าลูกของเขานั้นก็คือรับอารยธรรมของตะวันตกจบจากอเมริกาให้คนอเมริกาสอนเขาเป็นอิสลามแล้วมีศาสนาให้คนกาเฟรมาสอนศาสนาสอนในเรื่องอากีดะห์สอนเรื่องการยากินการเชื่อมั่นจนกระทั่งว่าอัลลอฮ์พ้นอัลลอฮ์แต่ว่าการยากินอัลลอฮ์แต่มีสิ่งอื่นร่วมใส่เรากับเราไม่ผ่านกับบททดสอบจากอัลลอฮ์อัสลามุมัดเนี่ยกล่าวว่าฉันกลัวการทดสอบคืออะไรให้ความร่ำรวยฉันกลัวที่สุดก็คืออะไรนบีศาสนาได้กล่าวว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ให้ความสบายกับนบีจนกระทั่งว่ายุคของอบูบักรเป็นคอลิฟะห์อัลลอฮ์ตะอาลาก็ไม่ได้ทดสอบกับการร่ำรวยอัลลอฮ์ไม่ได้ทดสอบอบูบักร
และก็รอซูลุลลอฮ์กับความร่ำรวยแต่ไม่ใช่ของอุมัตอัลลอฮ์ทดสอบกับความร่ำรวยนั่นก็คือยุคของไซนันอุมัตยุคของไซนันอุมัตก็คือคนร่ำรวยคนอิสลามร่ำรวยจนกระทั่งว่าซอฮาบะห์คนหนึ่งตายในสภาพคนที่ติดหนี้อับดุลลาห์บินซุบัยรอัลลอฮ์ให้ความร่ำรวยติดหนี้มีทรัพย์สินมากมายจนกระทั่งว่าลูกของเขาจ่ายหนี้จนกระทั่งหมดถ้าหากว่านับความร่ำรวยแบ่งมรดกแล้วอับดุลลาห์ตายไปแล้วไอ้ซุบัยรบินไปแล้วทรัพย์สินของเขานั้น50 ล้าน50 ล้านเหรียญเงินดินาร์ก็คือทรัพย์เฉลยนี่มั้ยตั้งแต่ยุคของนบี50 ล้านดินาร์พี่น้องที่มีเกียรติมากมายทรัพย์สินของเขา50 ล้านดินาร์พี่น้องที่มีเกียรติเหรียญเงินดิรฮัมดินาร์ก็คือเหรียญทองนะดิรฮัม50 ล้านดิรฮัมก็คือเหรียญเงินแต่ซอฮาบะห์ไม่ได้เกิดผลสะท้อนอามันไม่ได้บกพร่องแม้แต่เพียงน้อยนิดก็คือสลามัตปลอดภัยจากบททดสอบจากอัลเลาะห์ตะอาลานั่นก็คือซอฮาบะห์ร่ำรวยก็ไม่ได้เกิดผลสะท้อนอามันก็ไม่ได้บกพร่องแม้แต่นิดเดียวอับดุลรห์มานอิบนุอัฟอัลเลาะห์ทดสอบกับความร่ำรวยเมื่ออับดุลรห์มานรวยแล้วอัลเลาะห์ทดสอบเป็นต่อคำสั่งให้ฮิจเราะห์ให้อพยพไปยังมะดีนะห์เมื่อได้รับมาถึงคำสั่งแล้วก็สุนนะห์ให้ฮิจเราะห์แล้วทรัพย์สินที่มีอยู่ที่มักกะฮ์ทั้งหมดก็คือไม่สามารถพาไปได้และทิ้งทั้งหมดให้กับชาวกาเฟรก็คือไปเพียงแค่เขาเรียกว่าชุดเดียวเสื้อผืนหมอนใบ อะไรประมาณนั้นพี่น้องที่เกียรติไม่มีจะกินคนอับดุลรห์มานคือผู้ที่ร่ำรวยมีเงินเป็นล้านแต่เพื่อศาสนาตะกาซาศาสนาแล้วหมดเพื่อศาสนาพี่น้องที่เกียรติยอมหมดเป้าหมายเพื่อที่จะรักษาศาสนานั่นก็คืออับดุลรห์มานอิบนุอัฟจนกระทั่งว่าไปที่มะดีนะห์เป็นอาลีซุฟะไม่มีบ้านจะอยู่ไม่มีทรัพย์สินเป็นนั่งทำตะเลมอ่านกุรอานและลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดเวลากลางคืนอยู่บริเวณรอบบริเวณมัสยิดที่นั่งมีเกียรติผู้ที่รับสังเสริญก็คือซอฮาบะห์อับดุลรห์มานอิบนุอัฟยอมละทิ้งทั้งหมดเป็นผู้ที่ยากจนเป้าหมายเพื่อรักษาศาสนารักษาคำสั่งอัลลอฮ์ให้ฮิจเราะห์เขาก็ฮิจเราะห์ไม่สามารถพาทรัพย์สินไปได้ไม่เป็นไรไม่พาไปได้ไม่เป็นไรก็คือเป็นอาลีซุฟะไปอยู่ที่มะดีนะห์หิวมีก็กินไม่มีก็ไม่กินนมแก้วหนึ่งดื่ม70 คนพี่น้องที่มีเกียรตินั่นก็คือบอกถึงความยากจนครั้งหนึ่งพี่น้องที่มีเกียรติซอฮาบะห์อัลเลาะห์ทดสอบกับความลำบากความยากจนอบูฮุรอยเราะห์หิวอยู่กับนบีไม่มีจะกินหลายวันแล้วหิวไม่รู้จะบอกยังไงไม่รู้จะบรรยายยังไงพี่น้องที่มีเกียรติเป็นนั่งอยู่ข้างทางอุมัตก็มาอบูฮุรอยเราะห์ก็แกล้งถามกับอุมัตเกี่ยวกับอายะนี้แกล้งพูดไปเป้าหมายของอบูฮุรอยเราะห์จะให้อุมัตนั้นชวนไปทานข้าวที่บ้านแต่อุมัตก็ไม่ได้ชวนไปอบูฮุรอยเราะห์ถามปัญหาอุมัตก็ตอบปัญหาอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าอุมัตไม่เข้าใจฉันไม่ใช่ตั้งใจจะถามแต่ฉันนั้นไม่มีจะกินอยากจะให้อุมัตนั้นชวนไปทานข้าวที่บ้านผ่านไปพอสักพักอบูบักรก็มาอีกอบูฮุรอยเราะห์ก็ถามอบูบักรอีกแกล้งทำอบูบักรก็ตอบปัญหาไปไม่เข้าใจเช่นเดียวกันผ่านไป2 คนทั้งอุมัตทั้งอบูบักรแล้วก็พอสักพักนบีก็มานบีก็คือยิ้มให้กล่าวอัสสลามุอะลัยกุม
เนี่ยยังไม่ได้ถามปัญหาอับบียังไม่ทันถามปัญหานะนบีได้บอกว่าอบูฮุรอยเราะห์นะตามฉันมาที่บ้านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์รอซูลุลลอฮ์ก็คือผู้ที่เข้าใจนะความเข้าใจไม่เท่ากันนะไม่ต้องถามปัญหาแล้วมารีบมานะพาไปที่บ้านนะบ้านนบีก็ไม่มีเช่นเดียวกันไม่มีเช่นเดียวกันรอซูลุลลอฮ์บอกเข้ามาก่อนหน้าที่รอซูลุลลอฮ์จะกลับมาก็คือมีคนพานนมมาแก้วหนึ่งนะถ้วยหนึ่งนมสดๆที่คั้นมาจากเต้ามาให้กับรอซูลุลลอฮ์ถ้วยหนึ่งเขาบอกให้ท่านรอซูลุลลอฮ์นั่นดื่มคนเดียวแต่มีทั้งอบูฮุรอยเราะห์พอเห็นนมแล้วอบูฮุรอยเราะห์บอกอัลฮัมดุลิลลาห์ได้ดื่มนมแล้ววันนี้นานแล้วไม่ได้ดื่มอะไรแล้ว2-3 วันแล้วได้ดื่มนมอัลฮัมดุลิลลาห์รอซูลุลลอฮ์ใจถึงใจใหญ่ใจกว้างถ้าหากว่าซอฮาบะห์ยังไม่ได้กินนบีจะไม่กินนบีได้บอกว่าอาลีซุฟะห์ไม่มีจะกิน2-3 วันมาแล้วอบูฮุรอยเราะห์ก็เช่นเดียวกันหิวอัลลอฮฺตะอาลาทดสอบนบีซอฮาบะห์ด้วยกับความหิวไม่ได้เกิดผลสะท้อนแม้เพียงสักนิดเดียวยิ่งกว่าเพิ่มขึ้นมาอีกไม่ใช่ว่าทิ้งศาสนาทิ้งรอซูลุลลอฮ์ไปหางานทำไม่ใช่พี่น้องที่เกียรติยอมหิวอัลลอฮฺตะอาลาทดสอบซอฮาบะห์ไม่ได้เกิดผลสะท้อนกับซอฮาบะห์แล้ววันนี้เราพี่น้องที่เกียรติอัลลอฮฺทดสอบเราด้วยกับความหิวยุคของดัจญาลเราต้องตามซอฮาบะห์อินชาอัลลอฮ์อย่าตามคนอื่นอินชาอัลลอฮ์ซอฮาบะห์อยู่ละหมาดซุฮรีเวลาซุฮรีร้อนเมื่อก่อนไม่มีพัดลมละหมาดบนดินมัสยิดนบีไม่ได้ปูกระเบื้องอย่างนี้ซะญาดะห์ก็ไม่มีด้วยกับความร้อนอบอ้าวไม่ได้ทันมา2-3 วันแล้วล้มทั้งยืนพี่น้องที่มีเกียรติในละหมาดเขาอ่อนเป็นลมไม่ได้ทันมาหลายวันแล้วละหมาดอยู่พอนบีให้สลามพอหันมาเห็น3 ซอฟ 3 แถวล้มทั้งยืนในละหมาดนบีไม่ได้ยกมือขึ้นไม่ได้ดุอาขออาหารการกินกับอลิซุฟะล้มในละหมาดนบีไม่ได้ดุอาขอนบีหันมาตะรีบไม่ใช่ว่าล้มหัวฟาดพื้นไม่ใช่แต่ว่าล้มเข่าอ่อนไม่ได้ทำมา3 วันแล้วล้มตั้งยืนในละหมาดนบีตะรีบซอฮาบะห์เฮ้ซอฮาบะห์ของฉันโอ้ซอฮาบะห์ของฉันถ้าหากว่าเจ้ารู้ถึงผลบุญคุณค่ากับการที่เจ้านั้นลำบากเพื่อศาสนาเจ้านั้นจะต้องการความลำบากถึง10 เท่าเช่นเดียวกันดีแล้วพี่น้องที่มีเกียรตินบีตะรีบไม่ได้ดุอาแต่ตะรีบนบีรู้ว่าอุมมะหลังจากนี้อัลลอฮฺจะไม่ให้ความลำบากเกิดขึ้นจะให้ความสบายเกิดขึ้นยิ่งสบายไม่ใช่ว่าไม่มีจะกินไม่ใช่พี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮฺตะอาลาอบูฮุรอยเราะห์พอจะดื่มนมนบีหันมาเฮ้ยอบูฮุรอยเราะห์โอ้อบูฮุรอยเราะห์อบูฮุรอยเราะห์ก็ย่อๆบอกว่านึกว่าจะได้ดื่มแล้วต้องการจะดื่มแล้วนึกว่ารอซูลุลลอฮ์บอกอบูฮุรอยเราะห์ดื่มบอกว่าอบูฮุรอยเราะห์จงไปตามอาลีซุฟะห์ทั้งหมดมาอย่างบ้านของฉันอบูฮุรอยเราะห์ก็ตกใจถ้าหากว่าอาลีซุฟะห์มาทั้งหมดฉันก็ไม่ได้ดื่มนี่ต้องให้เขาก่อนอบูฮุรอยเราะห์ก็กลัวว่าจะไม่ได้ดื่มคนที่เป็นตะอามก็คือถ้าเหลือก็คือได้กินถ้าไม่เหลือคือไม่ได้กินนั่นก็คือคนที่เป็นตะอาม
และอาลีซุฟะห์ไม่ใช่น้อย70คนพี่น้องที่มีเกียรตินะมีนมอยู่แก้วเดียวถ้วยเดียวนะอาลีซุฟะห์70คนไหนล่ะจะพอ70คนและอาลีซุฟะห์นะไม่ใช่ว่ากินเนื้อนิดพอกินแล้วไม่ได้นึกถึงคนอื่นแล้วนะกินจริงๆอ่ะอบูฮุรอยเราะห์ก็โอ้ฉันคงไม่ได้ดื่มแล้วก่อนนั้นก็คือยินดีนึกว่าจะได้ดื่มแล้วพอให้ไปตามอาลีซุฟะห์มานะหัวใจก็ห่อเหี่ยวนะใบหน้าก็แห้งนะจริงๆแล้วปากก็อยากจะบอกว่ารอซูลุลลอฮ์ไม่ต้องตามมาเลยอาลีซุฟะห์นะนมถ้วยนี้ฉันคนเดียวก็พอแล้วนะอยากจะว่าอย่างนั้นแต่ในหัวใจว่าอายจะบอกอย่างนั้นนะนบีสั่งก็คือต้องตออัตต้องเชื่อมันก็คือไปตามและเราหิวเราต้องยอมทำไงล่ะพี่น้องทุกท่านบุรุษก็ไปตามอาลีซุฟะห์เพราะว่ามีอาหารรอซูลุลลอฮ์ก็จะเรียกพออาลีซุฟะห์เขาบอกรอซูลุลลอฮ์เรียกก็คือเข้าใจเลยว่ามีอาหารมากันทั้งหมดเลย70คนอบูฮุรอยเราะห์ยังไม่ทันจะมาถึงแล้วอาลีซุฟะห์เพราะว่าหิวพี่น้องทุกท่านนบีบอกว่าเข้ามาบ้านเล็กนิดเดียว70คนอยู่ยังไงพี่น้องอยู่ข้างนอกมั่งข้างในมั่งเกี่ยวกับความหิวของอบูฮุรอยเราะห์นบีถามว่ามาทั้งหมดแล้วใช่มาทั้งหมดแล้วยารอซูลุลลอฮ์70คนได้ว่ามาทั้งหมดแล้วอบูฮุรอยเราะห์หน้าหัวเหี่ยวอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าฉันไม่ได้กินแล้วไม่ได้ดื่มแล้วเรื่องกับการตะอันเชื่อฟังยอมเสียสละความรู้สึกข้างในนะด้วยกับความอบูฮุรอยเราะห์ที่เราเก็บนั่นก็คือมุอ์ญิซาตความมหัศจรรย์ของนบีนมเพียงแค่ถ้วยเดียวรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่าอบูฮุรอยเราะห์ได้บอกอบูฮุรอยเราะห์ให้เอานมนั้นคิดมันส่งให้ทีละคนอบูฮุรอยเราะห์ว่าฉันว่าแล้วคงจะไม่ดื่มนะฉันแต่ละคนดื่มไม่ใช่น้อยดื่มได้ไม่คิดถึงคนอื่นแล้วไม่ได้ดื่มมา2-3 วันแล้วแต่ละคนดื่มไม่ใช่น้อยไม่ยอมวางถ้วยไม่กรอมแล้วตอนนี้สอบบัตรอีกรอมแล้วแต่ไม่ยอมวางถ้วยเพราะว่าไม่ได้ทานมา3 วันแล้วไม่ได้ดื่มมา3 วันแล้วดื่มไปจนกระทั่งว่าอบูฮุรอยเราะห์หลับตาโลกจะหมดคนเดียวก็คงจะหมดแล้วไม่ได้กินแล้วคนที่เหลือดื่มไปไม่ลึกจนลืมตัว3 วันแล้วไม่ได้ดื่มจนกระทั่งว่ารู้สึกอิ่มรู้สึกพอแล้วกินจนรู้สึกว่าหายอยากแล้วยังมีอีกอบูฮุรอยเราะห์เห็นว่ายังมีอีกยังไม่ได้พร่องแม้แต่นิดเดียวยังไม่ได้ลึกแม้แต่นิดเดียวอบูฮุรอยเราะห์ก็ยิ้มไม่ลึกแม้เพียงนิดเดียวหมดไปทีนิดเดียวไม่เอาแล้วคนที่2ต่ออบูฮุรอยเราะห์เริ่มยิ้มคงจะได้กินแล้วคนที่2พอบิสมิลลาห์คนดื่มเช่นเขาไม่ยอมวางจนกระทั่งว่าอิ่มรู้สึกว่าอิ่มพอแล้วส่งมาให้กับอบูฮุรอยเราะห์อบูฮุรอยเราะห์ก็มองไม่ลดอีกลดแค่เพียงนิดเดียวยิ่งยิ้มยิ้มเริ่มยิ้มรู้ว่าตัวเองจะได้กินอบูฮุรอยเราะห์70 คนกินไปจนกระทั่งอิ่มทุกคนอิ่มน้ำสำราญแต่นมไม่ลดมาชาอัลลอฮ์ได้เห็นด้วยกับตาก็คือมุอ์ญิซาตของนบีเห็นด้วยกับตาแต่ละคนกินจนอิ่มน้ำสำราญแต่นมไม่ลดส่งยื่นมาให้คนหนึ่งแต่ก็เห็นยังอยู่เหมือนเดิม
แต่ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ลด70 คนดื่มกันทั้งหมดทั่วหน้าแต่นมก็ยังคงเหลือเหมือนเดิมทานหมดแล้วใช่ป่ะ70 คนใครยังไม่กินอีกไม่ดื่มอีกหมดแล้วพอเสร็จแล้วคืออินฟอดีอามันเหลืออบูฮุไรเราะห์กับนบีบอกว่าเรียกอบูฮุไรเราะห์เรียกอบูฮุไรเราะห์เรียกมานั่งบอกอบูฮุไรเราะห์ยืนคือให้นั่งเอาบิสมิลลาห์ดื่มอบูฮุไรเราะห์ก็ดื่มอบูฮุไรเราะห์ก็บิสมิลลาห์แล้วก็ดื่มไม่ได้3 วันแล้วไม่ได้ดื่มอะไรเลยนะกินไปขึ้นไปครึ่งนึงแล้วก็นบีบอกดื่มอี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 กจนกระทั่งว่าไม่ได้แล้วอิ่มนะอยากจะอ้วกออกมาตะกี้หิวให้กิน3 ครั้งพอจะหยุดให้ดื่ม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 จนกระทั่งว่าอิ่มจนกระทั่งว่าไปไม่ได้แล้วนบีมองแล้วก็กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาห์นั่นก็คือ1 มุญิซาตที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เจอกับความยากลำบากอย่างนี้เป็นนุสเราะห์ที่มาด้วยกับความอดทนได้เห็นด้วยกับตานมถ้วยเดียว70 คนดื่มไม่ลดนั่นก็คือความช่วยเหลือด้วยกับความหิวโรฮิตด้วยกับการนุสเราะห์ถ้าว่าเราสบายวันนี้เงินเต็มกระเป๋าแล้วความนุสเราะห์ก็ไม่มาน้ำมีมากมายนุสเราะห์อะไรล่ะไม่ได้เห็นมุญิซาตไม่ได้เห็นด้วยกับตาตัดติดของอัลเลาะห์นัสเราะห์ก็ด้วยกับความยากลำบากอัลเลาะห์ให้ความช่วยเหลือด้วยกับความยากลำบากแต่หากเราสบายก็คือไม่มีความนั้นมีนัสเราะห์จากอัลเลาะห์ซอฮาบะห์ได้เห็นกับตานัสเราะห์จากอัลเลาะห์ได้เห็นได้สัมผัสได้ดื่มนมด้วยกับบารอกัตนมถ้วยเดียวดื่ม70 คนนั่นก็คือการอดทนของซอฮาบะห์ซอฮาบะห์ยากินเชื่อมั่นในกับศาสนาไม่ได้เกิดผลสะท้อนกับบททดสอบจากอัลเลาะห์เขาไม่ละทิ้งศาสนานบีได้กล่าวว่าถ้าว่าดัจญาลมาฉันว่าไม่มีปัญหาแต่ฉันนั้นไม่อยู่แล้วตอนดัจญาลมามีแต่เราต้องพาอีมานเท่าไหร่ละของเราวัลลอฮุอาลัมนอกเหนือจากผู้ที่ให้เราะห์มัตอัลเลาะห์ก็คือรักษาเขานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าใครที่รักษาอัลลอฮ์ก็จะรักษาเขานั่นก็คือวิธีจะให้สลามัตจากดัจญาลหากเจ้านั้นรักษาอัลลอฮ์ด้วยกับการละหมาดรักษาสมบูรณ์กับละหมาดเอาละแต่ละจะรักษาเจ้าเช่นเดียวกันต่อให้ดัจญาลมาก็ไม่เป็นไรให้เราทุกคนมีอินชาอัลลอฮ์นี่เราไม่รักษาละหมาดมาไม่ทันตักบีเราะตุลลาห์สุนัตก็ไม่ละหมาดรู้สึกขี้เกียจตะฮัจญุดก็ไม่ตื่นแล้วก็อัลลอฮ์จะให้ยังไงถ้าดัจญาลมาก็ยังรักษาละนบีได้บอกกับซอฮาบะห์แล้วซอฮาบะห์ได้บอกกับเราเพื่อที่จะรักษาเราต้องรักษาอัลลอฮ์ให้สมบูรณ์
ต้องทำดีตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้เจอบททดสอบแต่พอรับไอ้ดัจญามาแล้วลำบากตอนสบายทำความดีถ้าใจสมบูรณ์ในการทำความดีตอนสบายอยู่แต่จะให้ความดีเกิดขึ้นจะให้ความช่วยเหลือเมื่อเจ้าลำบากตอนนี้เจ้าสบายนั้นรักษาอัลลอฮ์ทำดีกับสิ่งที่อัลลอฮ์ทำเมื่อเจ้าลำบากบททดสอบอัลลอฮ์ก็จะรักษากับเจ้าเช่นเดียวกันตอนนี้เจ้าลำบากซอฮาบะห์คนหนึ่งถูกจับคนที่จับก็คือจะฆ่าเขาซอฮาบะห์อยู่สงครามบาดัรก็คือเคยฆ่าครอบครัวของเขาเขาจับซอฮาบะห์นั้นได้แล้วก็ไปขายกับครอบครัวนั้นเป้าหมายเพื่อจะล้างแค้นซอฮาบะห์ก็ไม่เป็นไรชาฮิดตอนรบไม่ตายแต่มาตายตอนนี้ไม่เป็นไรไม่ได้เกิดความยากลำบากอยู่แต่ว่ายุบอาบาลาเขาตรึงอยู่อาหารการกินก็ไม่ให้จะฆ่าอย่างเดียววัน2 วันแล้วจะฆ่ารวมกันจะฆ่าซอฮาบะห์คนที่ว่าขอใบมีดใบมีดโกนขอคนนี้เฝ้าบ้านเราเป็นผู้หญิงถามซอฮาบะห์บอกกับเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงว่าได้ไหมขอใบมีดโกนคนนี้เป็นเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงก็ให้ใบมีดโกนเพราะว่าเห็นว่าเป็นคนซื่อส่วนในเขาก็จะตายแล้วจะทำความสะอาดร่างกายระหว่างที่เขาซอฮาบะห์ถือใบมีดลูกชายของเจ้าของบ้านกลับมาเข้าไปนั่งอยู่กับซอฮาบะห์นั่งอยู่บนตักลูกชายของเจ้าของบ้านเป็นนั่งอยู่บนตักของซอฮาบะห์นั่งอยู่บนตักของซอฮาบะห์ซอฮาบะห์มือถือใบมีดอีกมือข้างหนึ่งก็อุ้มลูกนางก็กลับมาเห็นลูกนั่งอยู่บนตักเสร็จแล้วลูกของฉันอัลลอฮ์ตายเลยลูกของฉันซอฮาบะห์เห็นหน้าแม่ของเขาเห็นหน้าซีดเซียวถามว่าเฮ้ยหน้าซีดทำไมฉันไม่ฆ่าลูกของเจ้าหรอกฆ่าทำไมล่ะเด็กยังเล็กขึ้นไปฉันไม่ทำเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็คือเปรียบเสมือนเป็นตัวประกันซอฮาบะห์บอกฉันไม่ทำอย่างนั้นคนผู้หญิงตะกี้บอกว่าคนที่จะถูกฆ่าแล้วคนที่ถูกฆ่ามีความดียิ่งกว่าเป็นซอฮาบะห์คนที่จะถูกฆ่าแล้วแต่ทำดีเหมือนกับซอฮาบะห์ถ้าหากว่าซอฮาบะห์จะฆ่าเด็กนั้นก็ฆ่าได้เพราะว่าพรุ่งนี้จะโดนฆ่าแล้วแต่ซอฮาบะห์ไม่ทำจนกระทั่งว่าถึงวันหนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็เข้าอิสลามรับอิสลามเห็นถือองุ่นพวงหนึ่งเท่ากับหัวคนองุ่นช่อหนึ่งพวงหนึ่งเท่ากับหัวคนเอามาจากไหนที่มักกะฮ์ไม่มีองุ่นเอาที่ไหนล่ะรถที่จะพาองุ่นจากนอกมาก็ไม่มีถ้าหากว่ามีจากเมืองนอกเข้ามาไม่ถึงเช่นเดียวกันก็ต้องเสียตู้เย็นก็ไม่มีสมัยนั้นผู้หญิงคนนั้นก็คือได้ทานองุ่นนั่นก็คือริสกีจากอัลลอฮ์ถูกจองจำซอฮาบะห์ที่ว่าถูกจองจำนั้นแต่ก็คือทานองุ่นอยู่นั่นก็คือริสกีจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ความช่วยเหลือนะซะเดียวกับความเข้มแข็งของอีหม่านเขาจะฆ่าจะถูกฆ่าไม่ได้เกิดผลกระทบเมื่อเขาจะฆ่าก็ถามว่าเอาไหม
ถ้าหากว่าจะเอาเจ้าเอาไหมถ้าหากว่าจะเอามุฮัมมัดมาแทนแล้วก็ฆ่ามุฮัมมัดแล้วก็ให้เจ้ารอดซอฮาบะห์บอกว่าอย่าไปทำอย่างนั้นเลยอย่าทำอย่างนั้นเลยถ้าหากว่าเจ้าจะเอาน้ำนั้นทิ่มแทงมุฮัมมัดแล้วก็ปล่อยฉันก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันรักกับมุฮัมมัดรักกับนบีของฉันถึงแม้ว่าเจ้าจะฆ่าฉันเอาน้ำตำแทงนบีเพื่อจะปล่อยฉันก็ไม่เอาเช่นเดียวกันฉันก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันรักกับนบีพี่น้องทั้งเกียรติถึงขั้นนั้นพี่น้องทั้งเกียรติไม่ใช่ว่าจะเอานบีมาให้นบีเสียแล้วก็เขารอดไม่แค่ว่าจะเอานบีน้ำตำนบีไม่ใช่เขารอดเขาก็ไม่ยอมเขายอมตายพี่น้องทั้งเกียรตินั่นก็คือซอฮาบะห์รักกับนบีและเราล่ะรักกับนบีรักเหมือนกันกาซีแบบน้อยๆรักแบบน้อยๆรักไปผ่านๆคนนี้รักจริงๆต้องให้สุนนะเกิดขึ้นอินชาอัลลอฮ์แล้วทำไมใส่เสื้อสั้นแขนสั้นดูไม่ดีพอใส่เสื้อยาวลงอย่าไปมองเรื่องที่ดีใส่จนเลยตาตุ่มแต่ก็คือต้องตามสุนนะนบีเราจะตัดเสื้อไม่ตามนบีตามใจชอบของเราเราทุกคนปรับปรุงทุกคนชัดละรักในกับอัลลอฮ์รักในกับศาสนาดียิ่งกว่าตัวของเราเองยิ่งกว่าความต้องการเราเองเมื่อดัจญาลมาก็ไม่เกิดผลกระทบในกับการที่รักกับนบีรักกับรอซูลุลลอฮ์รักในกับศาสนาอัลลอฮ์อะไรที่นบีชอบก็คือสิ่งนั้นเขาทำอบรมลูกครอบครัวลูกให้สุนนะเกิดขึ้นนั่นคือดะวะห์อันดับแรกที่เรารักก็คือการรักษาละหมาดในอัลกุรอานกล่าวรักกับการรักษาละหมาดนบีก่อนที่กลับไปสู่ความเมตตาอัลลอฮ์นบีสั่งเสียเรื่องละหมาดจงรักษาละหมาดจงรักษาละหมาดรักษาละหมาดจงรักษาละหมาดสมบูรณ์ในเรื่องการละหมาดอินชาอัลลอฮ์แล้วก็คำของอัลเลาะห์ตะอาลาเจ้าจงรักษาการละหมาดให้สมบูรณ์ยิ่งโดยสำคัญก็คือการละหมาดอัสรีคนก็ได้ขับเวลาอัสรีมัวสารวนอยู่กับการทำงานรักษาการละหมาดอัสรีพอสมบูรณ์ละหมาดจะเข้าไปอยู่ในผู้ที่อัลเลาะห์ตะอาลารักษาคำสั่งอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะรักษาเขาเช่นเดียวกันเมื่ออัลเลาะห์ตะอาลารักษาดัจญาลมาก็ไม่เป็นไรทดสอบดุนยาก็ไม่เป็นไรมาโควิดก็ไม่เป็นไรขอบปั๊บเราไม่รักษาละหมาดพอทันก็ละหมาดไม่ก็ไม่ค่อยกอดอพอมาโควิดก็ทิ้งละหมาดขอบปั๊บพอเราไม่รักษาคำสั่งอัลลอฮ์ไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์จะให้เราละหมาดต้องให้เข้าใจให้ถูกนะไม่ใช่ว่าเราละหมาดผ่านไม่ใช่ว่าเราละหมาดผ่านต้องสมบูรณ์ในละหมาดใครที่รักษาคำสั่งอัลลอฮ์คนที่ละหมาดท้ายเวลาถ้าก็ละหมาดเหมือนกันตลาดจะเตรียมนรกคุมนรกไว้สำหรับผู้ที่ละหมาดอาลีดาลิกัตซิกิรบอกว่าไม่ต้องละหมาดหรอกซิกิรก็พอแล้วทำไมถึงอาลีดาลิกัตบอกไม่ต้องละหมาดคนที่ละหมาดอัลลอฮ์เตรียมสถานที่ก็คือคุมนรกไม่ต้องละหมาดแล้ว
ก็คือเขาไม่ละหมาดอันนี้ตะกัดไม่ละหมาดไม่ต้องรักษาละหมาดซิกเก็ตก็พอแล้วคนที่ละหมาดอัลเลาะห์เตรียมคุมนรกเอากุรอานตามเขาอัลลอฮฺตะอาลาได้เตรียมคุมนรกนะให้กับผู้ที่ละหมาดเช่นเดียวกันละหมาดซุฮรีในเวลาอัสรีแต่สรุปไม่ละหมาดซุฮรีในเวลาอัสรีก็คือเตรียมคุมนรกก็คือการละหมาดญะมุก็คือนรกไม่ใช่ละหมาดญะมุในการเดินทางมุซาฟิรญะมุขี้เกียจญะมุขี้เกียจตอนนั้นได้กล่าวว่าได้เตรียมคุมนรกสำหรับผู้ที่ละหมาดญะมุละหมาดซุฮรีในเวลาอัสรีนั่นก็คือความผิดพลาดของเขาไม่ใช่เสียหายกับผู้ที่ละหมาดนะสำหรับผู้ที่ทิ้งละหมาดนะไปละหมาดอีกวักตัวหนึ่งใครที่อิหม่ามแข่งละหมาดนะคนที่รักษาการละหมาดอันดับหนึ่งอะไรล่ะก่อนอาซานเขาอยู่ในซัฟแล้วนะเขารักษาละหมาดนะรอละหมาดคนยังไม่ละหมาดเขามาแล้วจะละหมาดเที่ยงมาแล้วนะเขาอุซุดแต่เขามาก่อนนะคนที่วัยรุ่นมาไม่ทันตลอดคนที่อุซุดมากับไม่ทันมาไวเขาทันตลอดนะคนที่แข็งแรงนะมาช้านั่นก็คือการรักษาพี่น้องที่เกิดนะหัวใจของเขารักษาอะไรต้องการที่รักษานี่แหละไม่ใช่ต้องการที่ละหมาดไม่ใช่ว่าละหมาดผ่านละหมาดแบบลวกสิ่งที่ยิ่งใหญ่มีราคาก็คือการรักษาละหมาดก็คือก่อนอาซานที่เข้ามาแล้วครับบับเหมือนกับผู้ที่ไปตลาดเช้านะตอนตีสามหัวรุ่งมาแล้วไม่ต้องเก็บไม่มีคนมาสักคนนั่นก็คือคนที่รักษาการค้าขายไอ้นั้นไม่มีคุณค่าในสายตาของอัลเลาะห์คนนี้เราชัดเจนในการละหมาดมีผลบุญมากมายเข้าในผู้ที่รักษาละหมาดไอ้เราทุกคนเนี่ยอินชาอัลเลาะห์ได้รักษาละหมาดสำเร็จคนที่รักษาละหมาดอัลเลาะห์ให้ความสำเร็จเกิดขึ้นในตัวเขาอัลเลาะห์จะได้ในหัวใจของบ่าวคนหนึ่งให้ความสำคัญกับอัลเลาะห์มากขนาดนี้แล้วเราก่อนละหมาดออกมาแล้วแสดงว่านะเราให้ความสำคัญในฐานะของเขามีการในการละหมาดให้ความสำคัญกับอัลเลาะห์อัลเลาะห์ให้ความมีเกียรติกับเขาปัญหาอะไรทั้งหมดไว้ก่อนละหมาดก่อนที่กลายปัญหาทั้งหมดกับการละหมาดความเนี่ยอัลเลาะห์เข้ามาสู่หัวใจของเราอัลเลาะห์จะให้รัศมีเกิดขึ้นรัศมีของอีมานนูรของอีมานเกิดขึ้นเปรียบเสมือนกับนูรของดวงอาทิตย์สว่างสวยไปในรัศมีของอีมานไปยังอาคิเราะห์สว่างสวยไปในรัศมีของอีมานคนอีมานสว่างรัศมีก็คือคนที่ไปละหมาดก่อนอาซานอีมานที่สองก็คือคนที่อาซานเสร็จแล้วอยู่ในซัฟอีมานลำดับที่สาม3 4 5 6 7 8 9 10ก็คือคนที่ก็ยังเขาจะกอมัดแล้วไม่เข้าซัฟอีกนั่งเดินระเหยเลยชายอยู่ในอิแล้วมันแล้วอยู่ที่กระเป๋านั้นไม่ยอมอยู่ในซัฟพอเขากอมัดก็จะเดินมาไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ขาดทุนพี่น้องที่มีเกิดละหมาดก็คือคำสั่งของอัลเลาะห์ให้เรารักษาละหมาดเสร็จจากละหมาดแล้วไม่มีใครอยู่นอกซัฟแย่งกันอยู่ซัฟแรกแถวแรกนั่นก็คือความสำเร็จไม่ใช่ว่าพอเขาจะกอมัดคนจะเดินมาไม่สำเร็จพี่น้องที่มีเกียรติให้เราทุกคนปรับปรุงอินชาอัลเลาะห์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ง่ายที่เราเกียรติไม่ต้องไปปรับปรุงคนอื่นปรับปรุงตัวเราพอเราเข้าอยู่ในผู้ที่รักษาละหมาดผลบุญคุณค่าอัลเลาะห์จะให้รัศมีของอีมานเกิดขึ้นเปรียบเสมือนรัศมีของดวงอาทิตย์รัศมีของดวงจันทร์ก็คือหลังจากอาซาน
แล้วก็ผู้ที่ดวงดาวก็คือผู้ที่มาหลังจากอาซานแล้วนะเพราะว่าดวงดาวนี่กินข้าวไม่ได้นะขั้นแรกก็คือดวงอาทิตย์ขั้นสองคือดวงจันทร์ขั้นที่สามก็คือดวงดาวแต่คำสปานทีรัตก็ต้องใช้จายโยคือรัศมีเช่นเดียวกันนะจายโยของรัศมีของผู้ที่ศรัทธามุมินอยู่ที่นี่ก็คือที่นี่สว่างแล้วนะแสงสว่างของดวงอาทิตย์นะเห็นสุดลูกหูลูกตานั่นก็คือแสงสว่างของดวงอาทิตย์อัลลอฮฺบัดนั่นก็คือความน่าเป็นความน่าให้กับผู้ที่รักษาละหมาดนะง่ายมากในการรักษาละหมาดนะอยากกอดุนยารักษาดุนยายังได้นะรักษากิจยังรักษาค้าขายนะไปกิจยังครั้งที่สองตื่นทุกวันอิสติกอมะดุนยารักษาได้คือคนที่รักษามาลีทำงานมาลีกลางคืนไม่นอนนอนกลางวันกลางคืนไม่นอนตั้งแต่มักริบถึงซุบฮ์ได้เงินแค่เพียงบาท1,000 บาทนับกำไรยอมไม่หลับไม่นอนอดหลับอดนอนเราอามาศาสนาแต่ละใจผลบุญมากกันอีกไม่มีใครจริงพอบอกว่าศาสนาทำไปแบบงั้นแหละถ้าหากว่าเพื่อเดือนนี้ชัดเจนเพราะว่าเพื่อศาสนาแล้วทำไปงั้นแหละไม่จริงเท่าไหร่ใกล้จะวันถึงวันเกียรติแล้วเราเปลี่ยนทุกคนอินชาอัลลอฮ์อย่างแรกก็คือรักษาละหมาดพอรักษาละหมาดได้แล้วอย่างอื่นก็จะมาอย่างนี้ถ้าหากว่ารักษาละหมาดไม่ได้อามาตย์อื่นไม่รับนะบายานเก่งพูดเก่งแต่รักษาละหมาดไม่ใช่ไม่ได้รักษาละหมาดไม่ใช่อัลลอฮ์ไม่มองว่าใครเก่งในการพูดมากในการดะวะห์แต่ไม่รักษาละหมาดถ้าหากไม่ได้รักษาละหมาดนะไม่มีค่าในสนามของอัลลอฮ์ตะอาลาผู้ที่รักษาละหมาดอาจจะรักษาของเขาดัจจันบางไม่เป็นไรให้เราดูแล้วก็พยายามดุอานบีอิบราฮิมดุอาโอ้อัลลอฮ์รับบิจาอันนีมุกีมุสลาโอ้อัลลอฮ์ให้ฉันนั้นได้เป็นผู้ที่รักษาละหมาดไม่ใช่ละหมาดรักษาละหมาดรักษาละหมาดไม่ใช่ว่าละหมาดแต่ว่ารักษาละหมาดรักษาละหมาดนะถ้าต้องการที่รักษาเพราะว่าอัลลอฮ์มีความสำคัญใหญ่ในตัวของเราเราก็จะรักษาละหมาดเราบอกว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งทั้งหมดแต่พอดูอามัลแล้วอัลลอฮ์อยู่ท้ายสุดอย่างอื่นก่อนเดี๋ยวค่อยมาละหมาดนะคำพูดกับการกระทำไม่มาไปด้วยกันไม่ได้ไม่สอดคล้องกันอัลลอฮ์ไม่ใช่ว่าอัลลอฮฺอักบัรได้กับการกล่าวแต่ก็คือคำพูดกับการกระทำสอดคล้องกันเนี่ยสามารถรักษาคำสั่งอัลลอฮ์ก็คือรักษาละหมาดนั่นก็คือตรงกับสิ่งที่เราทำอาจารย์ได้กล่าวว่าโอ้ผู้ศรัทธามันพูดมากไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรถ้าหากไม่ได้ทำนะพูดไปแต่อามัลไม่มีอะไรก็ไม่รับอาจารย์น่าโกรธคิ้วพูดในสิ่งที่ไม่ได้ทำด่าว่าพูดร้อยพูดแต่ไม่ทำอามัลไม่มีได้รักษาละหมาดก็พอแล้วอินชาอัลลอฮ์นี่พอเขาจะกอมัดพวกจะมาไปละหมาดที่อื่นไม่รักษาละหมาดถ้าเขาไม่รักษาละหมาดรักษาอะไรล่ะนอกเหนือจากละหมาดแสดงว่าไม่มีแล้วยิ่งกว่าอัลลอฮ์ไม่มีแล้วเป้าหมายการละหมาดก็ที่รักษาคำสั่งอัลลอฮ์แต่ทางเราไม่ทำการละหมาดก็เหมือนกับเราไม่ให้คำสั่งอัลลอฮ์
นะสัญญาณของการให้ความสำคัญแล้วคือรักษาละหมาดเรื่องกับความยิ่งใหญ่จะไม่เกิดขึ้นนะเงินฮารามก็กินจะฮาลาลฮารามไม่เกี่ยวขอให้ได้อย่างเดียวนี่ที่กลัวคือกว่าจะไม่จ่ายไม่ทันจ่ายค่าผ่อนงวดรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ด้วยกับการที่เราไม่รักษาความไม่มีความยิ่งใหญ่ถึงแม้จะละหมาดครบแต่ความยิ่งใหญ่ไม่เกิดขึ้นด้วยกับการที่เราไม่รักษาละหมาดอัลลอฮฺตะอาลาต้องการให้รักษาละหมาดร็อบบิญะอันนีมุกิมัสศอลาโอ้อัลลอฮฺให้ฉันนั้นเป็นผู้ที่ได้รักษาละหมาดพรุ่งนี้เช้าแล้วนะ8 โมงวันจันทร์นบีจะเสียชีวิตแล้วซุบฮ์นบียังไปกับด้วยกับไอ้ซาบะห์พยุงปีกไปละหมาดไม่ละหมาดที่บ้านไปละหมาดที่มัสยิดให้ซาบะห์2 คนพยุงปีกไปละหมาดที่มัสยิดถึงแม้จะเสียชีวิตแล้วให้ละบัดพยุงปีกไปละหมาดรักษาตักบีเราะตุลลาห์ตักบีเราะตุลลาห์ก็คือการรักษาละหมาดจุมอะห์ใหญ่ไม่ใช่ละหมาดไป2-3 คนไม่ใช่ขัดแย้งกับนบีตักบีเราะตุลลาห์ไม่ใช่ท่านตักบีเราะตุลลาห์ละหมาดต่างหากไม่ใช่ท่านไม่ใช่เขาไม่นับอย่างนั้นตักบีเราะตุลลาห์ก็คือการละหมาดจุมอะห์ใหญ่ถ้าหากไม่ทันจุมอะห์ใหญ่ก็คือไม่ทันถึงแม้ว่าจะทำจุมอะห์อื่นก็ไม่ทันเช่นเดียวกันนั่นก็คือการขิลาฟกับสุนนะนบีเรามาข้างไม่ทันอีกเลข3 รากอัตเราไม่ทันเราละหมาดต่างหากเพื่อที่จะให้ทันตักบีเราะตุลลาห์ไม่ทันไม่ถูกพี่น้องที่เกียรติใจทันตักบีเราะตุลลาห์เราต้องวางแผนตั้งแต่แรกเนี่ยรู้ว่าจะมาไม่ทันต้องวางแผนต้องไปตั้งแต่ก่อนหน้านั่นก็คือทันตักบีเราะตุลลาห์แต่พอเราไปไม่ทันก็คือไม่ทันตักบีเราะตุลลาห์เพราะเราไม่วางแผนแต่แรกแล้วก็ทำสุนนะต่างหากอันนี้ไม่ใช่วิธีสุนนะไม่ใช่แบบรูปแบบสุนนะนบีไม่ได้สอนอย่างนั้นนบีไม่ละหมาดต่างหากแม้กระทั่งวันที่นบีจะเสียชีวิตก็ไม่ละหมาดต่างหากไม่ละหมาดในห้องเราได้เป็นยิ่งกว่านบีละหมาดต่างหากมาชาอัลลอฮ์ตามไปที่ปากีสถานเราละหมาดจุมอะห์ที่ปากีสถานเราจุมอะห์เสร็จแล้วจะมาละหมาดข้างหน้าไม่ได้ตรงนี้ก็คือละหมาดจุมอะห์แล้วทำจุมอะห์ไม่ได้แล้วต้องไปละหมาดที่อื่นที่นี่ไม่ได้นั่นก็คือสิ่งที่ถูกต้องถ้าคนเดียวก็ไม่ละหมาดที่บ้านวันที่นั้นละหมาดจุมอะห์ไม่ได้นั่นก็คือสิ่งที่ถูกต้องนั่นเองเราทำอามัลไม่ถูกตับคิดเองคิดเองพี่น้องเกียรติได้ไม่ได้รักษาละหมาดเราก็ต้องทันต้องพยายามบริหารจัดการให้ทันต้องรู้เวลารักษาตั้งแต่แรกวางแผนฉันนั่งรถก็คือต้องรักษาต้องละหมาดอัสรีที่ไหนไปลังซุรีอัสรีทันไหมต้องวางแผนตั้งแต่แรกแล้วก็คือผู้ที่รักษาละหมาดไม่ใช่ว่าทันไม่ทันไม่ใช่อย่างนั้นมุกมีที่แท้จริงก็คือกับการที่เขานั้นยึดอยู่กับมัสยิดจะไปจะละหมาดซุรีที่ไหนยึดติดอยู่กับมัสยิดก็คือผู้ที่มุกมีนโชเฟอร์บอกว่าท่านละหมาดซุรีที่มัสยิดนั้นกี่โมงถึงก่อนอัสรีอย่าว่าไม่ทันละหมาดขาดทุนเราออกเยอะตักบีเราะตุลลาห์40 วันรักษาละหมาดอาหารการกินที่ฮารามอาหารการกินที่ชุบะคลุมเครือไม่ใช่รักษาละหมาดถ้าว่ากินของที่ฮารามของที่ชุบะไม่รักษาละหมาด
ละหมาดอัลลอฮ์ก็ไม่รับไม่ใช่รักษาละหมาดคนที่รักษาละหมาดไม่โกหกถ้าโกหกละก็อามัดผลบุญของละหมาดก็หมดไปไม่ขโมยของคนอื่นไม่เอารองเท้าคนอื่นใช่ไหมเนาะเอารองเท้าของคนอื่นไปของเราหายเอาของคนอื่นไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้แล้วละหมาดได้อะไรเป้าหมายของการละหมาดเพื่อที่รักษาคำสั่งอัลลอฮ์แล้วเราเอาของคนอื่นใช้เราไม่รับละหมาดของเรากินดอกเบี้ยเงินที่ได้มาจากการฮารามอัลลอฮ์ก็ไม่รับเช่นเดียวกันหากว่ารักษาละหมาดก็คือไม่กินดอกเบี้ยไม่เอารองเท้าคนอื่นยอมเดินตีนเปล่าสุนนะต้องสวมรองเท้าสุนนะเดินตีนเปล่าเพราะรองเท้าไม่มีคำสั่งอัลลอฮ์ห้ามเอารองเท้าของคนอื่นใส่รองเท้าคนอื่นไม่ใช่สุนนะฮารามต้องห้ามการหลอกล่อลวงจากชัยฏอนสุนนะพวกสถาบันไม่ได้ปียอไม่ได้เอาของคนอื่นมารักษาสุนนะไม่ใช่อย่างนั้นสุนนะคำสั่งของอัลลอฮ์และก็สุนนะรัสซูลละหมาดไม่มีกับปียอทำไมไม่ใส่กับปียอทำไมไม่ใส่กับปียอปียอไม่มีคำสั่งอัลลอฮ์แบบอย่างรัสซูลเพราะว่าปียอไม่มีเพราะสะบันไม่มีสะบันหายจะไปเอาของคนอื่นก็ฮารามอีกละหมาดอย่างนี้ดีกว่านั่นก็คือคำสั่งอัลลอฮ์รักษาสุนนะฮารามเอาของคนอื่นมาใส่ไม่ใช่อย่างนั้นบาปอีกได้บาปเงินที่ฮารามได้มาจากฮารามยอมอดที่ได้มาจากฮารามฮาละฮาราม